ในชั่วโมงที่คุณหนาวและโดดเดี่ยวที่สุดคุณจะไปหาความอบอุ่นจากที่ไหนสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟัง Behind the Song ของเพลงที่ซาวครับเพลงนี้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่ทำให้ผมเสียใจมาก10 กว่าปีผ่านไปแล้วแต่ทุกครั้งที่กลับมาฟังผมยังจำความรู้สึกของวันนั้นได้เสมอผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างมีชั่วโมงที่หนาวเหน็บที่สุดในชีวิตช่วงเวลาที่เหมือนโลกทั้งใบเงียบลงเหลือเพียงตัวเรากับความเจ็บปวดบางคนเลือกจะลืมมันบางคนเลือกจะฝังมันไว้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่สำหรับผมไม่เคยพยายามลบช่วงเวลานั้นออกจากชีวิตเพราะผมเชื่อว่ารอยแตกร้าวในใจไม่จำเป็นต้องถูกลบเลือนเสมอไปบางครั้งมันกลับกลายเป็นแผนที่พาเราเรียนรู้ว่าชีวิตยังมีความสวยงามซ่อนอยู่ตรงไหนแต่สุดท้ายสิ่งที่ช่วยประคองผมไว้ไม่ใช่การลืมมันคือการเขียนเพลงนี้ตอนนั้นผมต้องการกำลังใจเหลือเกินแต่ในเมื่อความผิดหวังเกิดขึ้นจากมนุษย์ผมก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครเลยสิ่งเดียวที่ผมไว้ใจไม่เคยทรยศผมและอยู่กับผมมาตลอดก็คือดนตรีผมยังจำภาพวันนั้นได้ชัดเจนห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองผมหยิบกีตาร์ขึ้นมาผมไม่ได้ตั้งใจจะแต่งเพลงไม่ได้คิดว่าจะเขียนอะไรเลยแค่อยากจับมันไว้เฉยๆแต่พอนิ้วแตะลงบนสายชุดคอของดิซาวก็เริ่มไหลออกมาเองเหมือนกีตาร์กำลังพูดในสิ่งที่ไม่มีใครพูดได้และกำลังปลอบหัวใจของผมอยู่เงียบๆตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงทำนองด้วยซ้ำสิ่งที่อยู่ในหัวมีเพียงเรื่องราวตั้งแต่วันที่ความสัมพันธ์เริ่มต้นจนถึงวันที่มันจบลงผมเล่นคอร์ดเดิมวนไปเรื่อยๆปล่อยให้น้ำตาไหลปล่อยให้หัวใจได้ค่อยๆหายใจอีกครั้งตอนแรกผมคิดว่าสิ่งที่ต้องการที่สุดคือใครสักคนที่ยอมรับฟังเราแต่เมื่อได้นั่งอยู่กับกีตาร์ความรู้สึกนั้นกลับเปลี่ยนไปผมไม่ได้อยากพูดอะไรอีกแล้วผมกลับอยากฟังว่ากีตาร์กำลังพยายามบอกอะไรกับผมและทำนองแรกก็ค่อยๆปรากฏขึ้นตามด้วยคำร้องทีละประโยคเหมือนเพลงกำลังเขียนตัวเองอยู่ตรงหน้าผมเหมือนทำนองและคำร้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างผมรู้สึกเหมือนได้แยกตัวเองออกเป็นคนสองคนคนหนึ่งยังนั่งอยู่กับความเสียใจความแตกร้าวและน้ำตาแต่อีกคนหนึ่งกลับมองทุกอย่างอย่างสงบคอยเก็บทุกความรู้สึกทุกคำพูดและทุกช่วงของความเงียบมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงคืนนั้นผมกล่าวคำร้องกล่าวทำนองและเพลงก็เสร็จในคืนเดียวตอนนั้นพวกเราอัดเพลงในอัลบั้มไปแล้วหลายเพลงพอที่ซาวเกิดขึ้นทุกคนกลับเห็นตรงกันทันทีว่าเราเรียงหลายเวอร์ชันลองเติมเครื่องดนตรีหลายแบบแต่สุดท้ายยิ่งตัดออกมากเท่าไหร่เพลงกลับยิ่งพูดได้มากขึ้นจึงเหลือเพียงเสียงร้องกับกีตาร์และนั่นก็ดูจะเป็นรูปแบบที่ซื่อสัตย์กับเพลงนี้ที่สุด This Out เป็นหนึ่งในเพลงที่ผมรอวันที่จะได้ปล่อยมากที่สุดเพราะตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมามีหลายครั้งที่ผมเปิดเพลงนี้ฟังเองในวันที่อ่อนล้าหรือวันที่ต้องการกำลังใจทุกครั้งที่ได้ฟังผมยังรู้สึกเหมือนเดิมเหมือนมีใครบางคนกำลังโอบกอดเราทั้งที่จริงแล้วคนนั้นก็คือตัวเราเองในอดีตก็คอยเตือนผมเสมอว่าเราผ่านมันมาได้แล้วผมเชื่อว่าเราก็จะผ่านวันอื่นๆได้เช่นกันผมมองว่า This Out จะโอบกอดคุณในวันที่คุณเหนื่อยล้าสิ้นหวังหรือช้ำใจและหวังว่าในชั่วโมงที่คุณรู้สึกหนาวที่สุดเพลงนี้จะทำหน้าที่เดียวกับที่มันเคยทำกับผมไม่ว่าจะคืนนั้นจะหนาวเพียงไหนหรือชีวิตจะหนักเพียงใดยังมีโกเบคอยเป็นพลังให้คุณก้าวต่อไปครับ If you're not okay just think of Kobe The coldest part of you keeps me warm